สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กกาแฟลูกเกดสูตรคัพเค้กนุ่มฟูหอมกลิ่นกาแฟเพิ่มความอร่อยด้วยลูกเกดแห้งสูตรคัพเค้กง่ายๆสูตรเค้กทำกินทำขายพร้อมแนะนำกล่องบรรจุถ้าคุณชอบเค้กกาแฟไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการแช่ลูกเกดจากนำลูกเกดแห้งไปแช่ในน้ำร้อนประมาณ 10-15 นาทีเมื่อครบเวลาก็เทน้ำทิ้งแล้วพักลูกเกดไว้ให้เสด็จน้ำจากนั้นไปผสมผงกาแฟกับน้ำร้อนคนให้เข้ากันแล้วก็พักน้ำกาแฟไว้จนเย็นต่อไปเรามาตีส่วนผสมกันเลยค่ะใส่ไข่ลงไปจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน4ฟองตามด้วยน้ำตาลทรายจากไม่ใส่เกลือเพราะใส่เนยเค็มใส่น้ำกาแฟลงไปตามด้วยนมสดหรือนมข้นจืดก็ได้จากนั้นร่อนแป้งเค้กและผงฟูใส่แป้งเค้กและผงฟูลงในที่ร่อนแล้วก็ร่อนลงไปในส่วนผสมต่อไปให้เราป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายเสร็จแล้วเราไปตีส่วนผสมกันเลยเริ่มจากการตีส่วนผสมด้วยความเร็วสูงจะใช้เวลาตีประมาณ1นาทีจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดส่วนผสมเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างจะทำให้ส่วนผสมไม่เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ตีส่วนผสมต่อด้วยความเร็วสูงใช้เวลาตี5นาทีระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเครื่องที่ใช้ตีจนส่วนผสมข้นขึ้นจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ลองเช็คส่วนผสมดูถ้าข้นดีแล้วประมาณนี้ต่อไปเราก็จะใส่เนยละลายโดยเปิดสปีดความเร็วต่ำค่อยๆใส่เนยละลายลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมดจะใช้เป็นเนยละลายเค็มค่ะเป็นเนยที่ยังมีความอุ่นค่อนไปทางร้อนใส่เนยละลายหมดแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันประมาณ 1-2 นาทีเสร็จแล้วปรับเป็นความเร็วต่ำตีจนส่วนผสมเนียนใช้เวลาประมาณ1นาทีเมื่อได้ส่วนผสมที่เนียนดีแล้วก็หยุดเครื่องเสร็จแล้วเราจะไปตักใส่ถ้วยกันค่ะนำลูกเกดที่เราแช่ไว้แล้วพักไว้ให้เสด็จน้ำตักลงใส่ถ้วยแต่ละถ้วยมากน้อยตามชอบใส่ให้เต็มถ้วยหน่อยเค้กก็จะออกมาสวยจากนั้นจะเพิ่มรสชาติความอร่อยโดยการใส่พุทราเชื่อมพุทราเชื่อมจะใส่ไม่เยอะเพราะเขาจะมีความหวานแต่มีความหนึบๆอร่อยค่ะจากนั้นตักส่วนผสมใส่ลงไปแต่ละถ้วยแต่ใส่ส่วนผสมแต่ละถ้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 38-40 กรัมสูตรนี้จะทำออกมาได้12ถ้วยพอดีก่อนนำเข้าอบอย่าลืมเคาะแต่ละถ้วยเพื่อไล่อากาศขั้นตอนนี้อย่าลืมเด็ดขาดถ้าเค้กมีฟองอากาศจะอบออกมาไม่สวยเสร็จแล้วก็นำเข้าอบจัดอบด้วยอุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ18นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเสร็จตัวเสร็จแล้วพักไว้ให้อุ่นนำเค้กออกจากถ้วยง่ายๆด้วยการเคาะเบาๆแล้วก็คว่ำลงเค้กก็จะหลุดล่อนออกมาจากถ้วยอย่างง่ายดายค่ะถ้วยที่ใช้จะเป็นถ้วยขันข้าวเบอร์ 8เนื้อเค้กที่ได้มีความนุ่มฟูหอมกลิ่นกาแฟรสชาติหวานน้อยตัดกับความเปรี้ยวของลูกเกดและความหวานของพุทราเชื่อมอร่อยเข้ากันมากใครที่เบื่อเค้กกาแฟธรรมดาแล้วก็ลองทำเค้กกาแฟลูกเกดสูตรนี้ดูหลังจากพักเค้กไว้จนเย็นแล้วจะทดลองใส่กล่องเบอร์ M020 ก็สามารถใส่ได้พอดีเลยค่ะเป็นกล่องพลาสติกอย่างดีมีฝาแปะด้านบนติดสติกเกอร์ด้านบนก็ดูสวยงามพร้อมขายได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ